เคครับอันนี้จะเป็นเรื่องของ follow through and overlapping action ก็ follow through เนี่ยจริงๆเขาจะแยกกันออกมาด้วยนะแต่ว่าสำหรับผมค่อนข้างจะรวมๆไปเลยครับก็คือถ้าเรามีแอคชั่นหลักแล้วอย่างเช่นในภาพนี้ใช่ไหมครับมันหันหน้าเนี่ย follow through เนี่ยก็คือจะเป็นพวกตรงคางตรงพวกเหนียงของมันตรงปากอะครับที่ว่าหัวมันหันจบแล้วแต่ว่าไอ้ตรงพวกย่นของปากมันอะยังไม่จบครับก็คือพลังงานของหัววิ่งมาจบปุ๊บแต่ไอ้พลังงานของปากอะก็คือยังตามมาแล้วก็เหวี่ยงไปข้างหน้าแล้วก็ถอยหลังกลับแล้วก็ค่อยๆหมดพลังงานลงหูก็เหมือนกันก็คือหัวหันมาแล้วหูก็ตามมาใช่ไหมครับหูก็ตามมาแล้วก็เหวี่ยงแล้วก็จบครับส่วน overlapping action เนี่ยผมจะชอบคิดถึงว่าอะไรมาก่อนมาหลังแต่ว่าเป็นในลักษณะที่เราควบคุมได้ครับอย่างเช่นลูกตาก่อนที่มันจะหันหัวมาเนี่ยก็คืออาจจะให้ลูกตามันมองก่อนหัวค่อยตามมาแล้วคิ้วอาจจะค่อยตามมาทีหลังก็ได้อันนี้จะเป็นส่วนที่เราควบคุมได้ครับ overlapping action ว่าไม่ใช่ทุกอย่างมันหันไปพร้อมๆกันอย่างเช่นถ้าผมจะหันหัวเองอย่างเงี้ยก็คือเราอาจจะเป็นแบบหันหัวอย่างนี้ใช่ไหมแล้วผมจะหันไปอีกฝั่งหนึ่งผมก็ overlapping action ของผมก็คืออาจจะเป็นแบบผมหันตัวไปก่อนแล้วค่อยหันหัวมาสุดท้ายถ้าอีกฝั่งหนึ่งคือแต่ถ้าผมเป็นหันหัวไปก่อนแล้วค่อยหันตัวเป็นสุดท้ายก็ได้ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็น overlapping action คือเวลาเราใช้ overlapping action พวกนี้มันก็จะช่วยได้เหมือนกันในเรื่องที่ว่าแบบอะไรมาก่อนมาหลังแล้วก็ช่วยในเรื่องของ acting ด้วยเหมือนกันอย่างเช่นระหว่างการที่ว่าผมหันตัวก่อนนะแล้วค่อยหันหัวแล้วค่อยตาเป็นอันสุดท้ายมันจะทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้กำลังโฟกัสกับอะไรบางอย่างตรงนั้นอยู่ใช่ไหมครับแล้วไอ้สิ่งที่มันกำลังจะไปเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่ากับฝั่งนี้ครับแต่ถ้าผมเป็นเอาหัวหันไปก่อนเนี่ยมันเหมือนกับว่าแบบโอเคเป็นเรื่องปกติที่ว่าเราได้ยินเสียงอะไรด้วยเสียงอะไรครับก็คือตาอาจจะไปก่อนหัวตามมาแล้วตัวค่อยตามมาทีหลังครับ overlapping action ส่วน follow through เนี่ยอาจจะเป็นพวกเสื้อครับก็คือถ้าผมหันเร็วๆปุ๊บใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่าเสื้อมันแบบวิ่งตามมาโอเคเดี๋ยวลองดูตัวอย่างกันนะครับ ปึ้งครับอย่างอันนี้เนี่ยเป็น follow through ใช่ไหมครับว่าคือตัวเขาเหวี่ยงลงมาถึงล่างสุดแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้พลังงานที่กว่าจะเหวี่ยงมาถึงต้นไม้ได้เนี่ยครับหรือมาถึงไอ้ถุงอันสุดท้ายเนี่ยครับคือมันเพิ่งขึ้นมาถึงจุดสูงสุดเองครับเห็นนะครับแต่ว่ามันก็จะค่อยๆถ่ายพลังงานมาเรื่อยๆโอเคอันนี้เป็นพลังงานค่อยๆถ่ายมาอันนี้คือพลังงานยังวิ่งมาไม่ถึงตรงนี้เลยครับพอมันขึ้นมาถึงปุ๊บโอเคมันก็ขยับตามเป็นอาร์คอย่างนี้และอันนี้มันเพิ่งมาถึงจุดสูงสุดแล้วค่อยปึ้งตกลงมาแล้วก็จบโอเคอันนี้คือ follow through อันนี้ก็เหมือนกันครับอย่างอันนี้ตัวนี้ก็คือจะเป็น follow through นะครับที่ว่าลูกตุ้มของมันเนี่ยครับคือมันกระโดดมาแตะปึ้งเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับพลังงานมันหยุดอยู่ที่ตรงนี้แต่ว่าเพราะว่ามันมีเสาให้ซึมซับพลังงานของมันใช่ไหมครับแต่ว่าลูกตุ้มเนี้ยมันไม่ได้ไปชนเสาหรืออะไรมันก็จะเหวี่ยงตามไปอีก follow through ไปปึ้งแล้วค่อยๆเหวี่ยงจนกว่ามันจะหมดพลังงานเองครับส่วนพวก overlapping action เนี่ยก็คือมือมันจับก่อนใช่ไหมครับแล้วขามันค่อยๆตามมาครับมันไม่ใช่ว่าแบบกระโดดมาปุ๊บเป็นท่านี้เลยครับกระโดดมาแล้วมือกับเท้าเกาะพร้อมกันไม่มี overlapping action ใดๆอันนี้จะดูประหลาดอันนี้ก็เป็นช็อตคล้ายๆกันปึ้งครับผมชอบอันนี้ตรงที่ว่าถ้าเราดูเนี่ยตัวมันตกลงมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็มือกับขาตามมาทีหลังตึงแล้วอันนี้ตัวขึ้นใช่ไหมครับตัวขึ้นขาตามมาทีหลังก็เป็น drag ตามมาปึ้งอันนี้คือขามันขึ้นมาก่อนปุ๊บก้นลงหัวค่อยตามมาทีหลังครับเวลาอนิเมตอะไรก็ตามให้ลองคิดว่าอะไรจะมาก่อนมาหลังได้ครับอย่างอันเนี้ยผมจะแยกไม่ออกแล้วจะมีความงงแล้วว่าอะไรมันคืออันนี้มันคือ overlap หรือมันคือ follow through แต่แค่รู้สึกว่ามันก้ำกึ่งกันแล้วเพราะว่ามันเป็นขาด้วยมันผสมกันมากๆเลยอันนี้ว่า follow through จบที่ตรงไหนแล้ว overlap เกิดขึ้นที่ตรงไหนเพราะฉะนั้นหลักการนี้เขาถึงได้เอามาวางไว้อยู่ด้วยกันเลยโอเค
แล้วก็มาถึงเรื่อง slow in กับ slow out นะครับก็เราพูดกันไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าทุก object นะครับเวลามันจะขยับอะไรก็ตามคือมันจะต้องมี slow out ออกมาก่อนคือมันค่อยๆ gain speed แล้วก็ถ้ามันจะหยุดมันก็ต้องมี slow in เพื่อค่อยๆหยุดใช่ไหมครับหรือว่ามันจะเปลี่ยน direction ก็ตามมันก็ควรที่จะต้องมี slow in เข้ามาก่อนเพื่อจะเปลี่ยน direction ครับอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าสมมุติว่าอันนี้เป็นลูกบอลใช่ไหมครับลูกบอลจากจุดนี้มาจุดนี้เนี่ยครับมันก็ต้องมีเป็น slow out เป็น slow out ออกมาแล้วก็เป็น slow in เข้ามาก่อนที่จะเปลี่ยน direction นะครับมันไม่สามารถที่จะมาอย่างนี้ตึ๊กแล้วก็เปลี่ยน direction ได้ในเฟรมเดียวเลยถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะมันจะเป็นเหมือนกับการที่มันกระแทกเป็นลูกบอลแข็งๆด้วยนะเป็นลูกบอลเล็กๆหน่อยครับแล้วมันเหมือนกระแทกกับกำแพงอะไรบางอย่างตุ่งมันถึงเป็นอย่างนี้ได้ครับตุ่งเป็นแบบนี้แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะให้มันค่อยๆเหมือนรถหรืออะไรอย่างเงี้ยครับค่อยๆวิ่งมาเลี้ยวอะครับก็คือให้มันมี slow in แล้วก็ slow out ออกไปอีกฝั่งเดี๋ยวลองดูนี้อย่างอันนี้ก็คือลูกตุ้มอันนี้ใช่ไหมครับถ้ามันจะเปลี่ยน direction น่ะมันก็คือต้องมี slow in เข้ามาแล้วก็ slow out ออกไป slow in เข้ามาแล้วก็ slow out ออกไปเพื่อจะเปลี่ยน direction ครับถ้าไม่มีอ่ะมันจะเป็นการที่ลูกตุ้มมันเหวี่ยงไปชนกำแพงแล้วก็ตักอย่างเดียวครับก็ถ้าดู spacing เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือก็จะคล้ายๆกับลูกบอลนั่นก็เป็น slow in แล้วก็ slow out คืออันนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นแบบ event ปึ่งมาอันถัดมาเป็นเรื่องของ arc นะครับเรื่องของ arc เนี่ยครับมันทำให้ทุกการเคลื่อนไหวมันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับโดยเฉพาะคนเราอะครับคนเราคือกระดูกของเรามันเป็นข้อต่อใช่ไหมครับมันเป็น joint อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะขยับมือถ้าผมต้องการจะเลื่อนมือนี้ขึ้นนะครับมันเป็นข้อต่ออยู่แล้วเป็น joint เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการเคลื่อนไหวเป็นแบบ arc นะครับถ้าเรา track ตามมือผมเนี่ยปื๊ดมันก็จะวนเป็น arc แบบนี้นะครับคือถ้าเราทำแอนิเมชันให้มันยังอยู่บนโลกใบนี้ครับถ้าเราโยนลูกบอลไปข้างหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะเกิด arc ขึ้นมาโดยธรรมชาติเลยเป็นเพราะว่ามันมีโอเคพลังงานที่เราส่งขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับแล้วมันก็เจอแรงโน้มถ่วงดึงกลับดึงลงจนมันหมดแรงลงไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเป็น arc ขึ้นโดยอัตโนมัติครับยกเว้นว่าเราจะทำปาลูกบอลขึ้นไปบนอวกาศนะครับมันจะไม่มีอาร์คมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆครับผมก็ไม่รู้มันจะหยุดตรงไหนนะครับแต่ว่ามันจะวิ่งไปเรื่อยๆเลยถ้าเราต้องการทำให้มันดูเป็นธรรมชาติและยังอยู่บนโลกใบนี้ก็ควรจะใส่อาร์คแต่ถ้าเราต้องการทำให้มันผิดธรรมชาติไม่เป็นธรรมชาติมากๆก็อย่าใส่อาร์คครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการทำให้มันดูเป็นเหมือนหุ่นยนต์นะครับคือบางทีถ้ามันมีอาร์คมันอย่างนี้มากเกินไปมันสวยไปครับคือหุ่นยนต์มันอาจจะแบบอืดตืดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับให้มันดูไม่มีอาร์คก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรากำลังออกแบบด้วยสิ่งที่เรากำลังดีไซน์มูฟเมนต์มันแล้วก็คาแรคเตอร์ดีไซน์มันหน้าตายังไงเราก็ควรจะคำนึงถึงอาร์คที่เราจะให้มันเอาไว้ด้วยครับโอเคเดี๋ยวลองดูตัวอย่างกันครับครับถ้าเราดูคุณมูชูเนี่ยครับเราจะเห็นว่าโอ้โหคาแรคเตอร์เขาเป็นตัวที่มันแบบดีไซน์ของเขามันเส้นเยอะมากเลยเส้นอาร์คมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังว่าคาแรคเตอร์ตัวนี้เวลามันขยับอะไรเนี่ยมันน่าจะต้องไม่ใช่ขยับเป็นเส้นตรงแล้วไม่ใช่ขยับแบบตึงเดินไปเป็นก้อนอย่างเงี้ยครับมันคงไม่เดินเป็นทื่อไปอย่างนี้แหละใช่ไหมครับมันน่าจะต้องเดินเป็นอะไรที่มันแบบเลื้อยๆครับตั้งแต่ดีไซน์ของคาแรคเตอร์เลยเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นว่าอุ๊ยมันตกใจเจอใครมาปุ๊บมันกำลังจะมุดเข้าไปอยู่ในเสื้อของตัวนางเอกนี้ใช่ไหมครับมันก็ไปเป็นก้อนเป็นอาร์คอย่างนี้เลยถ้าเราแทร็กจากหัวเขาเนี่ยครับวูดมันก็จะเป็นอาร์ควิ่งเข้าไปในนี้ปึ๊บเข้าไปครับก็ลองดีไซน์อาร์คดูว่าคาแรคเตอร์แต่ละตัวจะขยับยังไงหรือหัวของนางเอกก็ตามครับน้อยนิดมากเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเราลองแท็กอาร์คเนี่ยแท็กจากจมูกก็ได้ครับเราก็จะเห็นว่าเป็นวูบวิ่งเป็นอาร์คอย่างนี้การเคลื่อนไหวทุกอย่างมีอาร์คจะสวยขึ้นครับถ้าเราไปดูอย่างการเคลื่อนไหวของพวกบัลเล่ครับคืออันนั้นคืออาร์คเขาจะชัดมากเลยอย่างอันนี้ผมต้องการทำให้เป็นพวกแบบแนว stop motion หน่อยใช่ไหมครับต่อให้มันเป็น stop motion หรืออะไรยังไงก็ตามเราก็ต้องมีอาร์คเข้ามาช่วยอยู่ดีครับเนี่ยครับ
ครับอย่างเช่นพวกการเคลื่อนไหวพวกนี้กระโดดมันก็ต้องมีอาร์คอย่างนี้ใช่ไหมครับเหวี่ยงตัวมันก็เป็นอาร์คเหวี่ยงไปอย่างนี้หรือจะกระโดดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยผมต้องการจะโชว์ให้มันเห็นอาร์คแต่ว่าเฟรมมันน้อยใช่ไหมครับผมก็ใช้สเมียร์เข้ามาช่วยใช่ไหมไอ้สเมียร์พวกเนี้ยผมก็จะวาดให้มันเป็นอาร์คด้วยเหมือนกันเหวี่ยงให้มันเป็นอาร์คตามสเมียร์คือเป็นตัวแทนของ motion blur ของพวก stop motion หรือ 2D animation นะก็จะเหวี่ยงไปอย่างนี้โอเคทุกแอคชั่นนะครับพยายามใส่ให้มีอาร์คไว้โอเคอย่างอันนี้เราก็จะเห็นเลยครับว่าอันนี้คือ part of action ของมันที่เป็นอาร์ควิ่งไปอย่างนี้ตรงหางนะครับอันนี้ของตรงหางโอเคครับข้อ 8 เรื่องของ exaggeration ครับก็คือเป็นการที่ทำให้ไอเดียมันชัดขึ้นนะครับในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโพสเรื่องของ timing เรื่องของสีหน้าเรื่องของไอเดียนะครับคือแอนิเมชันมันเป็น caricature ของแอคชั่นอยู่แล้วใช่ไหมครับของ movement การเคลื่อนไหวโอเคเดี๋ยวลองดูตัวอย่างกันแอคชั่นทั้งหลายแหล่ครับ exaggeration คือการเพิ่มให้ไอเดียทุกอย่างที่เราจะ present นะครับมันชัดขึ้นมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ในเรื่องของสีหน้าเรื่องของโพสทำให้ทุกอย่างมันชัดมากขึ้นเราต้องลองดูที่ดีไซน์ของคาแรคเตอร์ด้วยครับว่าถ้าดีไซน์ของคาแรคเตอร์มันกราฟิกมาก exaggeration มันก็จะต้องยิ่งชัดขึ้นอีกแต่ถ้าดีไซน์ของคาแรคเตอร์มันเป็นอะไรที่สมจริงมากคือสีหน้าพวกนี้มันก็อาจจะไม่เหมาะไงเราต้องลองดูว่า exaggeration แบบไหนจะเหมาะกับคาแรคเตอร์แบบไหนด้วยถ้าเป็นคาแรคเตอร์ที่หน้าตาแบบอวตารครับที่เป็นตัวสีฟ้าครับคือแล้วมาทำท่าแบบตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะมากๆเลยเพราะว่าอันนี้มันดูเป็นโพสแบบการ์ตูนไปแต่มันเหมาะมากๆกับคาแรคเตอร์ที่มันเป็น proportion แบบนี้นะครับดูเรื่องของดีไซน์ด้วยอย่างเช่นถ้าอันนี้ถ้าเราดูเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการจะ exaggerate คืออะไรคือเรื่องของ pose ใช่ไหมครับว่าไอตัวนี้เนี่ยมันดูแบบ sparkling มากๆเลยมันคือเปล่งพลังจอยออกมาจากทั้งตัวมันเลยครับเมื่อเทียบกับตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวชื่อ sadness ใช่ไหมครับมันเป็นตัวที่แบบอยากจะแบบติดพื้นมากๆเลยอย่างเงี้ยก็คือทำให้รู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วก็ดูแรงโน้มถ่วงเอฟเฟกต์มันมากๆเลยส่วนตัวนี้มันแทบจะกระเด้งตลอดเวลาข้างบนนะครับอันนี้ก็คือเป็นการ exaggerate ไอเดียว่าไอตัวนี้ให้มันดูเบามากไอตัวนี้ให้มันดูหนักมากครับอันนี้คือเรื่องของ pose นะครับโอเคทีนี้ลองมาดูเรื่อง exaggeration ของ timing ดูมั่งครับโอเค Achilles. Why does that name ring a bell? I don't know. Maybe we owe him money? Achilles. ถ้าเราดูเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหไอตัวนี้คือมันกำลังแบบเครียดกำลังพยายามคิดนู่นคิดนี่อยู่ใช่ไหมครับมันก็เลยเดินไปเดินมาใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ exaggerate เลยให้คนไปใส่ชุดโมแคปและเดินไปเดินมาคิดไปคิดมาเนี่ยต่อให้เขาเป็นดาราออสการ์อะไรใดๆก็ตามเราก็จะไม่ได้ feeling นี้ขึ้นมาแล้วมันก็จะไม่เหมาะกับคาแรคเตอร์ตัวนี้เพราะว่าอันนั้นมันจะเป็นการเคลื่อนไหวที่มันสมจริงเกินไป Achilles. เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาก็เลยต้อง exaggerate movement ของมันไปด้วย Why does that name ring a bell? I don't know. Maybe we owe him money? โอเคอันนี้น่าจะเห็นภาพกันทีนี้มันจะมีเรื่องหนึ่งที่ผมเคยฟังมาจากถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นครูเงาะครับเป็น acting coach นะครับเขาถามว่าคือ exaggeration มันเหมือนแบบเราทำให้ทุกอย่างมันชัดขึ้นใช่ไหมครับแล้วอะไรที่เรียกว่า over acting อันนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจที่ปกติเราไม่ค่อยได้คุยกันในเรื่องของการทำแอนิเมชันนะครับสำหรับผมพอฟังจากที่ทางคุณ acting coach เขาพูดนะครับสำหรับผมชอบตรงที่ว่าเขาบอกว่า over acting มันคือแค่ไม่เหมาะกับสถานการณ์นั้นเฉยๆแต่ไม่ใช่ว่ามันเป็น acting ที่ไม่ดีครับเขาก็ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่าเรากำลังเรียกเพื่อนเราอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วเพื่อนเราอยู่แค่ตรงเนี้ยเนี่ยเพื่อนเราอยู่ตรงหน้าเราเลยอย่างเงี้ยแล้วเราเรียกเพื่อนเราแบบว่าถ้าสมมุติว่าผมจะเรียกต้าอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วต้าอยู่แค่ตรงนี้เลยนะหน้าอยู่ติดกันอย่างเงี้ยแล้วคือผมเรียกต้าแบบว่าโอ้ต้าเป็นไงมั่งใช่ไหมครับหรือต้าเป็นยังไงมั่งคือหน้ามันอยู่แค่ตรงนี้อาจจะแถวๆนี้แล้วกันครับมันก็ดู make sense ใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่าผมเรียกต้าแบบว่าต้าเป็นยังไงมั่งคือแต่ว่าหน้าเราอยู่แค่ตรงเนี้ยคือมันใกล้กันเกินไปเพราะฉะนั้นมันดู over acting แล้วมันดูผิดสถานการณ์นะครับมันดูใหญ่เกินเหตุแล้วใช่ไหมครับอันเนี้ยคือ over acting ที่ว่ามันแบบโอ๊ยต้าเป็นยังไงมั่งแต่คือมันอยู่กันติดกัน
เพราะฉะนั้นแต่ในทางกลับกันถ้าสมมุติว่าต้าเนี่ยอยู่อีก5ตึกที่มันแบบไกลมากเป็นกิโลครับแล้วคือผมเห็นแบบซิลูเอตเล็กๆแล้วก็แบบโอ้ยต้าเป็นยังไงมั่งอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ over acting แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือเรื่องของ over acting หรือ exaggeration เนี่ยเราต้องดูว่ามันเหมาะกับสถานการณ์ไหมครับคือถ้าสมมุติว่าเราทำของแตกนิดเดียวแล้วเราแบบลงไปร้องไห้ฟูมฟายคือเป็นแค่แบบลูกอมตกฮะลูกอมตกแล้วตกพื้นแตกแล้วมันลงไปร้องไห้ฟูมฟายคือต่อให้มันโพสสวยยังไงก็ตามมันอาจจะ exaggeration ยังไงก็ตามแล้วเนี่ยมันอาจจะดู over acting เพราะว่า value ของไอสิ่งที่มันตกที่มันพังกับ reaction ที่เราแสดงออกไปกับสิ่งนั้นมันไม่ match กันมันเลยทำให้เกิดคำว่า over acting เกิดขึ้นครับแต่ถ้าเราแค่ต้องการทำให้ไอเดียมันชัดเฉยๆว่าแบบว่าพอมันตกลงไปเสร็จปุ๊บแล้วเราแบบคือ action ให้มันชัด exaggerate ว่า exaggerate เพิ่มไปอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะกำลังดีแล้วก็มองให้มันเหมาะกับคาแรคเตอร์ตัวนั้นอันนี้น่าจะพอเห็นภาพกันเนาะทีนี้เรื่องของ secondary action ครับ secondary action เนี่ยแล้วแต่คนมากๆเลยครับว่าเขาจะมองกันว่ายังไงบางคนก็บอกว่า secondary action คือตัวนี้ secondary action คืออันนี้คือในมุมมองของผมแล้วกันนะครับแล้วก็จากประสบการณ์ทำงานก็คือ secondary action ส่วนมากคือผมจะมองว่าเป็นเรามีแอคชั่นหลักอย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมครับแอคชั่นหลักของมันก็คือมันยืนรออะไรบางอย่างอยู่ครับ secondary action ของมันก็คือมันก็ฝนเล็บไปด้วยอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมเคยเรียนคลาสหนึ่งครับเขาสอนมาว่าอันนี้ผมชอบค่อนข้างดีเลยครับก็คือเหมือนแอคชั่นหลักมันกำลังพยายามเล่าเรื่องของหนังว่าแบบโอเคผู้กำกับบอกให้รอแอคชั่นหลักก็คือรอเพื่อให้หนังมันดำเนินต่อไปครับส่วน secondary action เป็นการเล่าเรื่องของคาแรคเตอร์ครับก็คือคาแรคเตอร์ตัวนี้มันรอแบบขี้เก๊กมันก็แบบเอาขึ้นมาฝนเล็บไปเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าแบบมันเป็นตัวที่เจ้าสำอางขี้เก๊กพร้อมที่จะไปจีบสาวอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือ secondary action เพราะฉะนั้นเวลาเราทำ action อะไรก็ตามให้เราลองคิดถึงว่าแบบ primary action ของมันคืออะไรแล้วก็ secondary action เราจะใส่เข้ามายังไงได้บ้างเพราะว่า primary action เนี่ยง่ายอยู่แล้วผู้กำกับบอกมาอยู่แล้วว่า primary action ให้มันพูดมันก็แค่พูดไปแต่ secondary action เนี่ยคือตอนระหว่างมันพูดมันเกิดอะไรขึ้นมั่งอย่างเช่นคือถ้ามันพูดอยู่แล้วมัน มีไอนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะได้บอกว่าแบบไอคนนี้มันแบบเริ่มติดคอแล้วแบบมันพูดมานานแล้วอะไรเงี้ยมันต้องการกินน้ำแล้วมันจะได้รู้สึกถึงคาแรคเตอร์มากขึ้นหรือถ้ามันกำลังพูดแล้วแบบเสียงสั่นๆอะไรเงี้ยครับก็เราจะได้รู้สึกว่าแบบโอเคเราเล่าเรื่องของตัวละครว่าไอตัวนี้มันรู้สึกไม่มั่นใจเสียงมันถึงได้เริ่มสั่นถ้าสมมติว่ามันแบบพูดไปจับปากไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นใช่ไหมครับหรือถ้ามันพูดไปสะอึกไปอย่างเงี้ยครับทีนี้ลองดูตัวอย่างตอนแรกจะหาเป็นตัวอย่างที่ว่าคนเขาไอครับพูดไปไอไปอย่างเงี้ยแต่ว่าพอดูไปดูมาแล้วมันเป็นโรคครับมันก็เลยดูน่าสงสารเป็นนิดนึงที่จะเอามาดูเป็นตัวอย่างคือถ้าคิดในอีกแง่นึงมันก็เป็นการเล่าเรื่องของคาแรคเตอร์เหมือนกันว่าแบบโอ้โหไอคนนี้มันแบบมีอาการอะไรบางอย่างตลอดเวลาโอเคอันนี้ทุกคนหลายๆคนน่าจะรู้จักกันเรื่องนี้เรื่อง Rick and Morty ลองดู Hey, little buddy. How you doing in here right now? Oh, jeez, Rick. What are you doing, man? You're a good kid, Morty. You're a real little character, Morty. Oh, boy. Yeah. อย่างอันนี้คือมันเวลามันคุยกันใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่าตัว Rick เนี่ยครับคุณปู่มันนะครับมันโยกตลอดเวลาเลยแล้วเดี๋ยวมันก็จะเดี๋ยวมันก็จะสะอึกอยู่อย่างนั้นนะครับเป็นเพราะว่าอันนี้คือ secondary action เขาคือคาแรคเตอร์ของเขาครับว่ามันดูเมาตลอดเวลาแล้วมันก็กินเหล้าตลอดเวลาส่วนในตัวนี้เนี่ยแค่มันลุกตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็แบบโอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะมันก็มาขยี้ตาอะไรพวกนี้ก็คือ secondary action เขาว่าแบบเรื่องนี้ primary action คือไอ้ตัวนี้เดินมานั่งแล้วก็พูดส่วนในตัวนี้ก็คือแบบตื่นขึ้นมาแล้วก็คุยด้วยใช่ไหมครับ Buddy, how you doing in here right now? Oh, jeez, Rick. What are you doing, man? You're a good kid, Morty. You're a real little character, Morty. Oh, boy. Yeah, I had a really rocky road today, Morty. You're ครับอย่างเช่นตรงจุดนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบโอ้ยสะอึกขึ้นมานิดนึงพูดอยู่ขึ้นมานิดนึงอันเนี้ยมันเล่าเรื่องเกี่ยวกับคาแรคเตอร์ได้ดีมากเลยคือคาแรคเตอร์มันต่างกันดีครับตัวนี้คือแบบเซ็งๆแบบเพิ่งตื่นส่วนตัวนี้คือแบบกำลังเมามาเลยมาพูดครับมาเรื่องถัดไปเป็นเรื่อง appeal ครับเรื่อง appeal ก็คือเป็นเรื่องที่ว่าเราทำยังไงให้คนดูรู้สึกสนใจ
รู้สึกว่าคาแรคเตอร์ตัวพวกเนี้ยมันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับก็เราก็ต้องใช้เรื่องของดีไซน์เบสิกดีไซน์ต่างๆเข้ามาช่วยครับอย่างเช่นถ้าปลาตัวเนี้ยโอเคมันสวยใช่ไหมครับแต่เราทำยังไงให้มันดูมี appeal ได้มากขึ้นให้คนดูมันรู้สึก relate ได้มากขึ้นนะครับสิ่งที่อนิเมเตอร์ของ Pixar เขาขอครับก็คือปลาเนี่ยมันไม่มีคิ้วหรอกใช่ไหมครับแต่ว่าการที่จะทำให้ปลาตัวนี้มันดูมี appeal ทำให้คนดูสนใจมันได้ตั้ง2ชั่วโมงนะครับก็คือเขาต้องการ facial ที่มันแสดงอารมณ์ได้มากขึ้นทำให้คนดูมัน relate ได้มากขึ้นนะครับเขาก็เลยขอคิ้วขอแก้มขอตาขาวขึ้นมาครับทีนี้มันก็เลยดูน่าสนใจน่ารักมากขึ้นครับทีนี้ appeal เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ดูน่าสนใจนะครับอย่างเช่นถ้ามันเป็นตัวร้ายอ่ะอย่างเรื่องเอเลี่ยนอย่างเงี้ยครับอันนั้นก็ดูมีความ appeal เหมือนกันอะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกสนใจเราดูแล้วเราอยากเห็นมันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นคือ appeal ละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโพสเรื่องของสีหน้าเรื่องของ acting ก็ตามคือถ้าบางทีเราเอาแค่ตัวนี้มาเป็น Nemo live action นะครับคือถ้าเราไปรีเมคแล้ว Nemo หน้าตาอย่างเงี้ยบางทีความ appeal มันอาจจะหายไปเยอะเหมือนกันครับเขาก็ต้องใส่บางอย่างกลับเข้ามาเพื่อให้มันเกิดความน่าสนใจเกิด appeal มากขึ้นอันนี้มันจะดูเป็นสารคดีไปหน่อยครับมันก็มี appeal ของมันแต่มันไม่ใช่ appeal ในเลเวลของ animation นะครับทีนี้ appeal เนี่ยที่ผมเคยฟังมาก็มีอยู่คำหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือเขาบอกว่า appeal มันก็จะเปรียบเสมือนกับถ้าเป็นดาราครับถ้าดาราคนไหนมันมี appeal เยอะเขามี appeal เยอะใช่ไหมครับก็คือเหมือนเขามีเสน่ห์คือการแสดงเขาดีแล้วดูมีเสน่ห์มากในจอและนอกจออย่างนั้นนะครับเราก็ต้องพยายามหาเสน่ห์พวกเนี้ยใส่เข้ามาให้กับคาแรคเตอร์เราให้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ acting character design pose สีหน้าครับข้อถัดมาจะเป็นเรื่องของ straight ahead action กับ pose to pose นะครับถ้าเราทำงานนะครับเดี๋ยวนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นผสมอยู่แล้วแหละครับก็คือ pose to pose ก็คือเราวาด pose หนึ่งใช่ไหมครับแล้วเราก็วาด pose จบแล้วเราก็ค่อยๆวาด pose breakdown มาใช่ไหมครับแล้วเราก็ค่อยๆ break down มันว่าตรงกลางมันจะหน้าตายังไงแล้วตรงกลางของตรงกลางหน้าตายังไงแล้วค่อยๆ in between มันใช่ไหมครับส่วน straight ahead เนี่ยก็คือเราวาดโพสแรกแล้วเราก็วาดเฟรมถัดมาไปเรื่อยๆเลยเราไม่รู้ว่าหน้าตาตอนจบจะเป็นยังไงข้อดีข้อเสียของมันก็คือ post to post เนี่ยบางทีมันจะดูแข็งไปนิดนึงเพราะว่าเราออกแบบท่าทางให้มันไฟนอลเลยตั้งแต่ต้นนะครับข้อดีของมันก็คือเรารู้ว่ามันจะจบที่ไหนเราจะเริ่มตรงไหนจบตรงไหนส่วนข้อดีข้อเสียของ straight ahead animation ใช่ไหมครับข้อดีของมันก็คือมันจะดู fluid มากเลยอย่างเช่นถ้าเป็นพวกไฟหรืออะไรเงี้ยครับมันจะดูแบบ fluid มากว่ามันจะเคลื่อนไหวเป็นดูมีความเป็นธรรมชาติมากครับเพราะมันเราค่อยๆวาดทีละเฟรมเรารู้สึกไปทีละเฟรมแล้วเราก็วาดว่าแบบเดี๋ยวไปเฟรมนี้ต่อเดี๋ยวไปเฟรมนี้ต่อเดี๋ยวไปเฟรมนี้ต่อพอไฟที่มันจะกระจายออกปุ๊บเราก็ค่อยๆกระจายเฟรมนี้ต่อเฟรมนี้ต่อเฟรมนี้ต่อแต่ข้อเสียก็คือบางทีถ้าเราเอามาใช้กับคาแรคเตอร์ครับวอลลุ่มมันจะเปลี่ยนเพราะว่าเราไม่ได้วางแผนเอาไว้ก่อนกับเราไม่แน่ใจว่าแบบถ้าเราต้องการจะให้มันกระโดดใช่ไหมครับแล้วถ้าเราวาดเป็นแบบ straight ahead animation นะครับก็คือเราก็วิ่งแล้วกระโดดปุ๊บแต่ฉากเราต้องการให้มันลงตรงเนี้ยเราจะแบบออกแบบยากมากเลยว่าแบบทำยังไงให้มันลงตรงนี้วะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้ post to post กันเป็นหลักถ้ามันเป็นแอคชั่นที่ต้องการความ precise ที่ว่าต้องการว่าให้มันจบลงที่ตรงนี้จริงๆโอเคเดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างกันตัวอย่างก็อันเดิมนะปึ้งใช่ไหมครับอย่างอันนี้คือ post to post ที่ว่ามีโพสต์นี้มีโพสต์นี้แล้วก็เหยียบใช่ไหมครับ post to post แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ between กับใส่ breakdown ปึ้งไปอย่างนี้นะครับ post to post ครับทีนี้เรามาดู straight ahead กันครับ straight ahead เนี่ยส่วนมากผมจะใช้ในพวกของที่มันไม่ต้องคำนึงถึง volume มากนักหรืออะไรที่ว่ามันติดกับคาแรคเตอร์หลักครับอย่างเช่นผ้าหรือหางอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นพวกไฟอย่างนี้ผมก็จะทำเป็น straight ahead เหมือนกันอย่างหางอย่างเงี้ยผมจะทำเป็น post straight ahead ครับก็คือผมทำลูกบอลให้เสร็จก่อนลูกบอลเด้งเสร็จปุ๊บแล้วทีนี้ผมจะเข้าใจแล้วว่าโอเคหางมันแค่ตามลูกบอลอย่างเดียวครับผมก็จะวาดทีละเฟรมเลยหางเนี่ยครับว่าแบบโอเคมันเหวี่ยงมาอย่างนี้นะแล้วพอลูกบอลมันตกลงมาตรงนี้หางมันลงมาตรงนี้แหละแล้วผมต้องการค่อยๆให้มันเหวี่ยงมาชนพื้นใช่ไหมครับแล้วค่อยๆแดรกอยู่กับพื้นแล้วพอมันลูกบอลมันเด้งขึ้นเนี่ยหางก็ยังแดรกไปข้างหน้าอยู่แล้วก็ยังเหวี่ยงไปข้างหน้าแล้วมันค่อยๆลอยขึ้นไปข้างบนครับ
อย่างนั้นเนี่ยคือถ้าเราจะทำเป็น post to post อะคือผมมองไม่ออกว่าแต่ละเฟรมหางจะต้องอยู่ตรงไหน แล้วถ้าเราต้องมานั่งแพลนหางเป็น post to post มันจะกลายเป็นในลักษณะที่ว่าบางทีมันจะกลายเป็นแบบหางงอหางขึ้นหางงอหางขึ้นมันไม่ได้เกิดความพริ้วอะไรอย่างนี้ขึ้นมาครับบางครั้งมันต้องผสมกัน post to post กับ straight ahead ครับโอเคเรามาข้อสุดท้ายกันครับซึ่งอันนี้มันก็จะเหมาะกับทั้ง2ฝ่ายครับทั้ง 2D animator แล้วก็ 3D animator ครับก็คือเรื่องของ solid drawing ก็คือการที่ว่าเรามีความรู้เรื่องการวาดรูปเข้ามาครับช่วยในการแอนิเมตฮะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรายังวาดลูกบอลไม่ได้เลยเราก็จะไปแอนิเมตลูกบอลเนี่ยน่าจะยากมากเลยแล้วถ้าสมมุติว่าเรายังวาด Bugs Bunny ไม่ได้อย่างตัวเนี้ยครับเขาจะให้เรามานั่งแอนิเมต Bugs Bunny เดินหันหัวอะไรเงี้ยคงจะเป็นอะไรที่แบบยากมากอะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะรู้เรื่อง Anatomy บ้างคือถ้ารู้ลึกก็ดีครับแต่ถ้ารู้บ้างก็สามารถนำมาประยุกต์ได้กับพวกคาแรคเตอร์พวกอย่างเงี้ยครับว่าโอเครู้เรื่อง Anatomy ว่าแขนมันมีกี่ข้อใช่ไหมครับแล้วก็เราวาดรูปทรงง่ายๆได้ครับแล้วก็เบรกรูปทรงง่ายๆพวกนี้เข้ามาเป็นพาร์ทต่างๆของคาแรคเตอร์ทำให้คาแรคเตอร์มันดูมีวอลลุ่มมากขึ้นไม่ใช่เป็นคาแรคเตอร์แบนๆอย่างเดียวครับเพราะว่าต่อให้เรา acting ดีแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าวอลลุ่มของคาแรคเตอร์มันเพี้ยนไปเลยทุกเฟรมอะครับอันนั้นน่าจะดูแปลกครับยกเว้นว่ามันจะเป็นสไตล์ที่เราต้องการนะอย่างอันนี้เนี่ยก็คือเขาก็ keep proportion keep ของทุกอย่างเขาดีไซน์ให้มันค่อนข้างจะเป็น primitive shape นะครับเป็น basic shape พวกวงกลมทรงกระบอกอะไรพวกเนี้ยเพื่อให้เราสามารถเอามาหมุนได้ง่ายๆครับอย่างเช่นเวลามันหันหน้าก็คือเรายังเห็นว่าแบบอันนี้มันก็วงกลมอันนี้ก็วงกลมใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นทรงกระบอกไปครับเราต้องมีความรู้เรื่องพวกนี้ส่วนถ้าเราเป็น 3D animator อย่างเงี้ยครับการที่เรามีความรู้เรื่องพวกนี้ด้วยก็ดีครับแล้วก็เราต้องรู้เรื่องว่าอะไรที่ทำให้โพสมันสวยพวกเรื่อง straight vs curve อย่างเงี้ยครับอย่างเช่นพวกดีไซน์ที่ว่าถ้าเป็นเส้นตรง2เส้นมาเจอกันมันก็จะไม่ค่อยสวยใช่ไหมครับถ้าเป็นแบบเส้นโค้งเจอกับเส้นตรงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะดูไดนามิกมากขึ้นเราก็ต้องรู้หลักพวกนี้ด้วยเหมือนกันว่า line of action มันหน้าตายังไงมันถึงจะสวยใช่ไหมครับว่าคือถ้าสมมติว่าระหว่างเรามองแค่นี้กับเราแบบมองไปอย่างนี้มี line of action เพิ่มขึ้นช่วยให้คาแรคเตอร์เราอ่านง่ายขึ้นโพสมันอ่านง่ายขึ้นมันวิ่งปื๊ดมาถึงนี่เลยแล้วก็จมูกแบบชี้ไปตรงนั้นอีกอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยก็จะช่วยในเรื่องของการที่ทำให้โพส 3D คาแรคเตอร์ของเราสวยขึ้นด้วยเหมือนกันครับคือเราอาจจะไม่ต้องวาดคาแรคเตอร์ให้มันเหมือนคาแรคเตอร์แล้วก็ตามถ้าเราทำ 3D ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยคือหน้าตาคาแรคเตอร์เราไม่สวยแน่ๆเลยครับคือแค่แบบดัดสีหน้าดัดให้มันสวยจากโมเดลของ 3D เราครับก็ยากละเพราะว่าเราต้องรู้เรื่องหลักดีไซน์ค่อนข้างเยอะแล้วก็บางครั้งเราไม่รู้เรื่อง Anatomy เลยอย่างเงี้ยบางคนก็จะขยับคิ้วแบบแปลกๆอย่างเงี้ยครับว่าแบบคิ้วนี้ขึ้นคิ้วนี้แบบแหกออกไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะดูผิดธรรมชาติเราดูแล้วเราจะไม่รีแลกซ์ครับคนดูเขาอาจจะชี้ไม่ได้ว่าทำไมมันถึงไม่สวยแต่ว่าเขาจะรู้สึกได้ว่ามันประหลาดครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะต้องรู้เรื่องข้อต่อเรื่อง Anatomy อย่างเช่นว่าให้เราลองคิดถึงว่าข้อจำกัดของ Anatomy ต่างๆมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับอย่างเช่นข้อศอกอย่างเงี้ยเราไม่สามารถจะหักมาด้านนี้ได้ครับบางทีคืออย่างผมก็เป็นตอนสมัยเพิ่งเริ่มแบบยังไม่รู้เรื่อง Anatomy อย่างเงี้ยครับคือผมก็จะหมุนข้อศอกไปฝั่งเนี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้สิ่งที่เราหมุนได้อยู่เนี่ยเป็นเพราะว่าเราใช้หัวไหล่ในการหมุนทำให้ข้อศอกมันมาอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือถ้าเป็นเข่าก็เหมือนกันถ้าสมมุติว่าเข่ากับเท้าเนี่ยมันควรจะชี้ไปทางด้านเดียวกันนะครับคือถ้าสมมติว่าเข่ามันไปอย่างนี้แล้วเท้ามันไปอีกฝั่งมันก็จะดูหักครับมันเลยจะทำให้ดูแล้วรู้สึกแปลกๆตลอดเลยถ้าเราไม่รู้เรื่อง basic design basic drawing พวกนี้น่าจะครบและโอเคครบหมดทุกข้อครับก็ถ้าใครสนใจหัวข้อไหนอยากให้พูดหัวข้อไหนเพิ่มอย่างเงี้ยครับก็ลองแจ้งมาดูแล้วกันครับโอเคครับงั้นขอบคุณมากเลยครับทุกคน ขอบคุณค่ะ โอเคครับสวัสดีครับ